สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องวันนี้กระแตน้อยได้ก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะพี่น้องนะลูกซีนเอ็นมีเอ็นเนื้อพร้อมเอ็นเนื้อเปื่อยใส่หมูนำแบบรวมมิตรแซ่บแคบหมูมาพร้อมโหระพาจากสวนผักกาดมันมีพริกจีพร้อมก็จะใส่พริกกันหมดเจ้าของบริเฮ็ดเองตื่นเป็นมาโอ้ก็เป็นตะเพ็ดแห้งไงโยไปก่อนเพราะว่าใส่พริกป่นไปน้ำแล้วอย่าเสริมเลยพริกจีรอบนี้สิเป็นก๋วยเตี๋ยวหวานหรือก๋วยเตี๋ยวอย่างไรอ่ะ2 ช้อนพอประมาณพ่อหูคือกันกินก๋วยเตี๋ยวย่ำเลยแต่น้อยมักใส่แบบหวานจำเพิ่นบอกว่าอ้าวกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินของหวานแต่ถามบ่หวานก็คือจังมันบ่แซ่บบ่ถึงรสว่าซั่นซะก็แล้วแต่มักไผมักมันแหล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะมันจานให้แบบจุกๆเลยใส่พริกอันนี้พริกเผ็ดอยู่ขับหมูย่างกันนำอุดจังหน่อยก่อนเก็บพริกในสวนมันเป็นกากอีหยังติดแขวมื้อนี้ลมแห้งเลยได้นั่งกินอยู่ในบ้านเสียงดังปอกแป๊กปอกแป๊กบ่แม่นเสียงหยังเด้อค่ะพี่น้องเสียงสังกะสีบ่แม่นเสียงฝนตกแต่อย่างใดลมพัดใบไม้ลงสังกะสี
แล้วค่ะครับคือเราบัดสิเงียบไปเงียบไปดื้อๆตอนหมูเพิ่นก็ให้แบบหลายเลยสีสันบ่แดงแต่ความเผ็ดนี่ก็สุดยอดคือกันล่ะค่ะพี่น้องจะพริกจีมันบ่เผ็ดแห้งอืม
เตี๋ยวร้านเนี่ยเป็นไฮไลท์อีหลีแล้วก็เดินแสบน้ำนะคะพี่น้องถึงตอนเอ็นบ้านเปื่อยเป็นไรข้าเจ้าคนไทยแบบจุกๆเลยอิ่มแล้วค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บดีก๋วยเตี๋ยวสดหอนๆอากาศอันลมสิพัดห่วยแหน่จักหน่อยมันลมข้างนอกแห้งก็คือก็แต่น้อยก็มาถ่ายอยู่ข้างใน แต่อาจจะได้ยินเสียงสังกะสีที่ก็แต่น้อยเอามุงมันก็ดังแหน่จักหน่อยจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็แต่น้อยก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมมื้อนี้ก็แต่น้อยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ